เราจะใช้วิธีการเลือกอาหารในฟู้ดคอร์ทและร้านอาหารตามสั่งเพื่อช่วยลดน้ำหนักง่ายสะดวกและทำได้ในระยะยาวเราลดน้ำหนักเป็นไขมัน7กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมา14ปีแล้วปีนี้เราอายุ44ซุกี้เนื้อแห้งใส่วุ้นเส้นจะเป็นเนื้ออะไรก็ได้แห้งหรือน้ำก็ได้คนเราต้องได้รับโปรตีนอย่างน้อย 20-30 กรัมต่อมื้อเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ100 กรัมหรือ1กำปั้นของตนเองจานนี้มีเนื้อแค่80 กรัมไม่ต้องพกเครื่องชั่งเทียบกับกำปั้นได้คนตัวใหญ่ต้องได้โปรตีนมากกว่าคนตัวเล็กกำปั้นก็จะใหญ่ตามตัวสังเกตเนื้อรวมเป็นก้อนขนาดเล็กกว่ากำปั้นเราวุ้นเส้นเป็นทางเลือกที่ดีเพราะแคลอรี่ต่ำกว่าข้าวและเส้นอื่นๆไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งมากและที่สำคัญคือเขาให้น้อยจานนี้ชั่งคร่าวๆมีแค่73 กรัมซุกี้มีไข่1ฟองอยู่แล้วนับเป็นเนื้อสัตว์50 กรัมเราเพิ่มไข่อีก1ฟองจะได้อิ่มสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อวุ้นเส้นคือ180ต่อ73 กรัมประมาณ3ต่อ1เราเรทจานนี้เป็น A for awesome คือปลอดภัยกินยังไงก็ไม่อ้วนอร่อยมากมีผักด้วยเราขอแนะนำการพกไข่ต้มทำเองหรือซื้อที่เซเว่นมันทำให้กินโปรตีนถึงและลดคาร์โบไฮเดรตได้เสมอเตรียมไว้เผื่อหิวจะได้ควบคุมสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นไข่กินได้ไม่จำกัดไม่อิ่มเพิ่มไข่ได้เสมอไม่มีใครอ้วนเพราะไข่เรามีแผนสรุปข้อแนะนำทุกอย่างไว้ให้แคปหน้าจออยู่ท้ายวิดีโอส้มตำไทยกับไก่ย่างไก่จานนี้หนัก227 กรัมลบน้ำหนักกระดูกประมาณ50เหลือ180 กรัมวัดกับกำปั้นต้องกิน3ชิ้นขึ้นไปเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ติดมันเยอะกินได้ไม่จำกัดมันจะอิ่มอักก่อนที่จะอ้วนได้จะกินเป็นน้ำตกหมูลาบเป็ดลาบไก่เนื้อย่างอะไรก็ได้คอหมูย่างกินได้ 2-3 ชิ้นส้มตำคือผลไม้ใส่น้ำตาล1ช้อนชามะละกอดิบคล้ายๆกับแอปเปิ้ลมีไฟเบอร์เยอะกินจานเดียวพอเพราะมีน้ำตาลสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อแป้งคือ180 กรัมต่อ0เราเรทเป็น A ปลอดภัยไม่อ้วนแต่ถ้าเพิ่มข้าวเหนียว1ห่อดูเล็กน้อยหนักแค่120 กรัมแต่เราจะเรทมื้อนี้เป็น C for consequence ซึ่งหมายความว่ามีผลกระทบข้าวเหนียวย่อยกลายเป็นน้ำตาลในเลือดเร็วกว่าข้าวสวยทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งและไม่อยู่ท้องซึ่งทำให้หยุดกินลำบากสังเกตว่าอีกแป๊บนึงก็หิวอีกแล้วเราอธิบายเรื่องนี้ไว้ในวิดีโออยากลดน้ำหนักแต่กินจุกจิกทำไงดีไม่ใช่ว่ากินไม่ได้แต่เราจะปรับอาหารเพื่อรักษาความสมดุลของแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตโดยรวมในวันเดียวกันนั้นเช่นถ้ามื้อกลางวันกินข้าวเหนียวตอนเย็นเราจะกินทูน่าสลัดคือเลือกเมนูที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตและเราจะไปออกกำลังกายอะไรสักอย่างบะหมี่แห้งเป็ดย่างเกี๊ยวน้ำเนื้อเป็ดแค่64 กรัมเล็กกว่ากำปั้นอย่างชัดเจนเพิ่มไข่ต้ม1ฟองรวมเป็น116 กรัมเป็ดและไข่กินได้ไม่จำกัดหนังติดมันกินได้ 3-4 ชิ้นบะหมี่เป็นทางเลือกคาร์โบไฮเดรตที่ปลอดภัยเพราะเขาให้น้อยจานนี้มีแค่120 กรัมเกี๊ยวหมูเล็กมากไม่ต้องนับมีไม่กี่ตัวกินได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไข่ต้มเข้ากับซอสเป็ดและทำให้อิ่มขึ้นสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อบะหมี่คือ116ต่อ120 กรัมประมาณ1ต่อ1เราเรทจานนี้เป็น B for balance คืออาหารเมนเทนน้ำหนักมีความสมดุลใช้ได้กับชีวิตประจำวันแต่ถ้ากินเป็ดอย่างเดียวจะเรทเป็น A จะเป็นบะหมี่น้ำเป็ดพะโล้ก็ได้ชามนี้มีเป็ด71 กรัมเพิ่มไข่รวมเป็น123 กรัมมีบะหมี่125 กรัมสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อบะหมี่ประมาณ1ต่อ1พอๆกับร้านเป็ดย่างเรทเป็น B เวลาสั่งบะหมี่อะไรก็ตามมันจะประมาณนี้ถ้าไม่พิเศษนะเพื่อความสะดวกเพิ่มไข่อัตโนมัติ1ฟองบะหมี่กินได้หมดข้าวซอยไก่น่องไก่ช่างทั้งอันได้97 กรัมแต่พอเอากระดูกออกเหลือ58 กรัมเราจำไว้เลยว่าน่องไก่เท่ากับ60 กรัมเล็กกว่ากำปั้นอย่างชัดเจนต้องกินอย่างน้อย2น่องหรือเพิ่มไข่1ฟองรวมเป็นเนื้อสัตว์109 กรัมช่างบะหมี่ได้168 กรัมจริงๆไม่ถึงหรอกมันหนักน้ำแกงน่าจะประมาณแค่100 กรัมร้านส่วนใหญ่จะค่อนข้างห่วงบะหมี่ซึ่งดีสำหรับเราสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อบะหมี่คือ109ต่อ100 กรัม1ต่อ1เรทเป็น B อร่อยมากส่วนใหญ่คนเราไม่ได้อ้วนเพราะแกงหรือกับข้าวไม่ค่อยคลีนนะแต่จะอ้วนเพราะกินข้าวเยอะเกินไปเราใช้กฎ80-20คือโฟกัสกับสิ่งที่เป็น 20% ที่ให้ผลลัพธ์ 80% ไม่ต้องเพอร์เฟกต์อย่าให้เรื่องเล็กมาทำเสียเรื่องใหญ่เข้าไปดูวิดีโอเริ่มลดความอ้วนยังไงพาร์ท1มีอธิบายเรื่อง80-20ข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวเทียบเนื้อไก่กับกำปั้นความหนาไม่ได้เท่ากำปั้นเราชั่งไก่ได้80 กรัมถ้าแบ่งข้าวออกครึ่งหนึ่งจะได้ปริมาณที่ปลอดภัยเสมอร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามจะให้ข้าวประมาณ150-250 กรัมจานนี้ครึ่งหนึ่งได้86 กรัมหรือใช้ช้อนเป็นตัววัดก็ได้ข้าว4ช้อนโต๊ะพูนๆเท่ากับ100 กรัมคือ25 กรัมต่อช้อนโต๊ะไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องเพอร์เฟกต์เราจำกัดกินข้าวหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่เกิน150 กรัมหรือ
รือประมาณ 4-6 ช้อนโต๊ะพูนๆไก่80 กรัมบวกไข่ดาวรวมเป็น130 กรัมสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อข้าวคือ130ต่อ100 กรัมเรทเป็น B อันนี้รวมถึงข้าวกับเนื้อสัตว์ผัดอะไรก็ตามเช่นหมูทอดกระเทียมพริกไทยไก่ผัดพริกสดปลาผัดเปรี้ยวหวานถ้าปกติเป็นคนที่กินคาร์โบไฮเดรตเยอะพอเปลี่ยนมากินแบบนี้น้ำหนักก็จะลดเนื้อสัตว์100 กรัมคืออย่างต่ำข้าว150 กรัมคืออย่างมากพยายามฝึกกินเนื้อสัตว์ให้ได้มากกว่าข้าวเปลี่ยนสัดส่วนโปรตีนให้มากกว่าคาร์โบไฮเดรตแล้วมันจะลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นอย่างอัตโนมัติเพราะเวลาร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตน้อยๆมันจะไปเผาผลาญไขมันที่มีอยู่แทนข้าวขาหมูถ้าชอบหนังชอบมันกินได้ 3-4 ชิ้นเห็นก็รู้ว่ามีเนื้อไม่ถึง100 กรัมชั่งได้79 กรัมความหนาไม่ได้เท่ากับกำปั้นเราบวกไข่1 ฟองรวมเป็น133 กรัมข้าว5 ช้อนโต๊ะชั่งได้150 กรัมจริงๆไม่ถึงหรอกมันหนักน้ำขาหมูน่าจะประมาณ125 กรัมสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อข้าวคือ133ต่อ125 กรัม1ต่อ1เราเรทจานนี้เป็น B ขาหมูอาจฟังเหมือนอ้วนแต่จริงๆแล้วโอเคเลยนะข้าวต้มจนมันเปื่อยนุ่มนิ่มเนื้อส่วนที่ไม่ติดมันกินได้ไม่จำกัดถ้าห่วงเรื่องโซเดียมก็ใส่น้ำขาหมูน้อยหน่อยเช็คกับตัวเองว่าเราเป็นคนที่กินข้าวไม่หมดได้ไหมเหลือข้าวทิ้งหรือสะดวกเก็บกลับบ้านไหมถ้าอยากลดน้ำหนักแต่รู้ตัวว่าสั่งข้าวมากินหมดแน่ก็สั่งบะหมี่หรือสุกี้แทนข้าวหมูแดงหมูกรอบการกินเนื้อติดมันเช่นหมูกรอบไม่ได้แปลว่าจะมีไขมันเพิ่มขึ้นนะมันแค่มีแคลอรี่สูงกว่าเนื้อที่ไม่ติดมันกินได้บ้างไม่ใช่เรื่องใหญ่ 3-4 ชิ้นชั่งน้ำหนักเนื้อได้79 กรัมคนเรามีไขมันเพิ่มเพราะแคลอรี่ที่กินเข้าไปเกินแคลอรี่ที่ใช้โดยรวมแคลอรี่ส่วนใหญ่มาจากคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวโดยเฉพาะการกินข้าวเยอะเกินไปถ้าไม่อิ่มเพิ่มไข่กินไข่แทนข้าวบวกไข่1 ฟองรวมเป็น124 กรัมหมูแดงกินได้ไม่จำกัดแบ่งข้าวออกครึ่งหนึ่งชั่งได้96 กรัมประมาณ4 ช้อนโต๊ะสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อข้าวคือ124ต่อ100 กรัมเราเรทจานนี้เป็น B สังเกตว่าร้านส่วนใหญ่จะให้เนื้อสัตว์ไม่พอเสมอประมาณ 60-80 กรัมและจะให้ข้าวเยอะเกินไปประมาณ200 กรัมเพราะข้าวราคาถูกกว่าทุกอย่างและทำให้อิ่มเพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกและไม่คิดมากเราจะเพิ่มไข่อย่างน้อย1 ฟองโดยอัตโนมัติและกินข้าวประมาณ 4-6 ช้อนโต๊ะพูนๆเสมอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูสับนับหมูสับหมูชิ้นไม่นับลูกชิ้นมันคือครึ่งปลาครึ่งแป้งไม่ได้เยอะช่างมันช่างได้92 กรัมเพิ่มไข่ต้มอัตโนมัติ1 ฟองรวม146 กรัมเลือกบะหมี่ปลอดภัยสุดชามนี้มีแค่99 กรัมเราชั่งลูกชิ้นให้ดูว่ามันไม่ได้หนักอะไรถ้าคิดว่าเป็นแป้งรวมกันได้แค่143 กรัมก็ยังโอเคอยู่ไม่ต้องห่วงน้ำมันกระเทียมนิดๆหน่อยๆสิ่งสำคัญคือจำกัดน้ำตาลไม่เกิน1 ช้อนชาเวลาสั่งแบบยำเขาจะใส่น้ำตาลมาแล้วห้ามเติมไม่มีการกินก๋วยเตี๋ยวเชื่อมน้ำตาลสัดส่วนเนื้อสัตว์ต่อข้าวคือ146ต่อ100 กรัมเรทเป็น B กินทั้งเรท A และ B แล้วแต่ความอยากสบายๆไม่ต้องเข้มงวดจะได้ทำได้ในระยะยาวโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มลดน้ำหนักจะได้ไม่รู้สึกว่าขาดคาร์โบไฮเดรตก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นชั่งเนื้อหมูไม่นับลูกชิ้นได้แค่56 กรัมน้อยมากเพิ่มไข่ต้มอัตโนมัติรวมเป็น101 กรัมเส้นเล็กเป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งเหมือนข้าวมันถูกเขาให้เยอะแต่ดูลำบากเพราะมันจมอยู่ในน้ำซุปใช้ช้อนวัดก็ไม่ได้ชั่งให้ดูได้316 กรัมจะเป็นลมลบให้66 กรัมเลยว่าหนักน้ำเหลือ250 กรัมเยอะมากอยู่ดีนี่คือสิ่งที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มนี่คือเรื่องใหญ่คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวแบบแทบไม่มีไฟเบอร์เลยน้ำตาลในเลือดพุ่งแน่นอนเอาเส้นออกอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแต่ถ้ารู้ตัวว่าไม่สามารถทำได้สั่งบะหมี่หรือเกาเหลาแทนถ้าเทียบคน2 คนสั่งเส้นเล็กหมูตุ๋นเหมือนกันคนนึงกินแบบที่เขาให้มาคือเนื้อสัตว์56 กรัมต่อเส้น250 กรัมกับแบบเราเนื้อสัตว์100ต่อเส้น100 กรัมกินเป็นประจำจะได้ผลลัพธ์รูปร่างที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเราเรทแบบเราเป็น B ถ้าหลุดกินแบบที่เขาให้มาเรทเป็น F for feast คือกินกระจายหมายความว่าเราจะกินอาหารโปรตีนสูงคาร์โบไฮเดรตต่ำไปอีก2 วันเต็มและออกกำลังกายอย่างน้อย1 ครั้งเพื่อสร้างความสมดุลให้กับแคลอรี่โดยรวมทั้ง3 วันตอนนี้เรามีวิดีโออาหารโปรตีนสูงคาร์โบไฮเดรตต่ำอยู่4 อันอาหารเช้าลดน้ำหนักอาหารเซเว่นกินแล้วไม่อ้วนลดน้ำหนักด้วยโปรตีนเชคและอาหารเย็นลดน้ำหนักซึ่งมีคลิปกับข้าวอื่นๆและแกงต่างๆด้วยเราเรียกอาหารพวกนี้ว่าโปรตีนรูทีนนับเป็นเรท A หรือ B ข้าวมันไก่เราสั่งแบบพิเศษเพิ่มไก่ไม่เพิ่มข้าวถ้าสั่งแบบธรรมดาจะได้ไก่ไม่ถึง100 กรัมและมันไม่เข้ากับไข่ต้มอกหรือสะโพกก็ได้หนังน้อยมันน้อย 3-4 ชิ้นพอจานนี้มีไก่109 กรัม
พอๆกับกำปั้นเราข้าวมันคือข้าวคลุกมันไก่ทำให้สุกในน้ำซุปแคลอรี่สูงมากจานนี้แบ่งครึ่งได้ประมาณ100 กรัมเท่ากับ4ช้อนโต๊ะพูนๆน้ำจิ้มสีดำเป็นน้ำตาลกินนิดหน่อยพอถึงสัดส่วนจะเป็น109ต่อ100 กรัมเราเรทเป็น C for consequence เพราะมันคือข้าวแคลอรี่สูงมีผลกระทบเย็นนี้ไปออกกำลังกายและกินสลัดเป็นอาหารเย็นถ้ารู้ตัวว่าหยุดกินข้าวไม่ได้หรือไม่ชอบเหลืออาหารสั่งไก่เปล่าๆกินกับน้ำจิ้มเรทเป็น A เพราะมันคือไก่ต้มมันไม่ได้มีอาหารอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะถ้าสามารถควบคุมปริมาณได้ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเราจะรู้ตัวเองดีที่สุดว่าเราหยุดกินอะไรได้ไม่ได้บ้างถ้าหลุดกินข้าวหมดจาน200 กรัมเรทเป็น F for feast ไม่ใช่ fail นะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่บางทีคนเราจะกินกระจายไม่ต้องรู้สึกผิดไม่มีใครทำตามโปรแกรมได้ perfect เราจะไม่ตั้งมาตรฐานการกินที่เราไม่สามารถทำได้ในระยะยาวเพราะมันคือการสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองผิดหวังในอนาคตด้วยตัวของเราเองไม่มีประโยชน์เข้าไปดูวิดีโอกินเยอะยังไงไม่ให้น้ำหนักเพิ่มมีวิธีการสร้างความสมดุลและลดความอยากกินกระจายอาหารเรท F for feast คืออาหารที่มีเรื่องใหญ่อยู่แต่ปรับลำบากและหยุดยากข้าวผัดถึงจะกินเนื้อสัตว์พอเพิ่มไข่ดาวไข่ต้มอะไรก็ตามจานนี้มีไก่บวกไข่ดาวเท่ากับ102 กรัมข้าวผัดคือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวคลุกกับน้ำมันคล้ายๆกับข้าวมันและเขาให้เยอะชั่งได้229 กรัมคิดเป็นไข่ที่คลุกเข้าไป50 กรัมเหลือ180 กรัมถ้ากินทั้งหมดสัดส่วนคือเนื้อสัตว์152ต่อข้าวแคลอรี่สูง180 กรัมนานๆกินทีกินตอนอยากกินจริงๆปรับความสมดุลอาหารไปอีก2 วันและออกกำลังกายอย่างน้อย1 ครั้งผัดซีอิ๊วเหมือนกับเส้นเล็กในก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแต่เพิ่มการใส่ซีอิ๊วดำหวานๆผัดในน้ำมันและซ้ำเติมด้วยการเพิ่มน้ำตาลตอนปรุงเรื่องใหญ่สุดๆชั่งเส้นได้180 กรัมร้านนี้ให้น้อยนะอาจจะมีเศษไข่ติดอยู่ประมาณ30 กรัมเหลือ150 กรัมเนื้อก็ไม่พอจานนี้มีแค่40 กรัมบวกไข่รวมเป็นเนื้อสัตว์90 กรัมใส่ไข่ต้มก็ไม่เข้าสั่งพิเศษก็ไม่ได้เดี๋ยวให้เส้นเพิ่มจะไปกันใหญ่สัดส่วนเป็นเนื้อสัตว์90ต่อเส้นแคลอรี่สูง150 กรัมแต่มันอร่อยเหลือเกินอันนี้ซื้อจากร้านโปรดผัดซีอิ๊วเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับเราเก็บไว้กินตอนที่อยากกินจริงๆไม่ใช่สิ่งที่กินเป็นประจำข้อนี้รวมถึงราดหน้าผัดไทยคั่วไก่ทุกอย่างที่เป็นเส้นผัดกับน้ำมันเราไม่ได้บอกว่าข้าวผัดหรือผัดซีอิ๊วเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะกินได้เป็นครั้งคราวและต้องสร้างความสมดุลให้กับร่างกายไปอีก2 วันไม่ใช่การรับกรรมหรือทำโทษกับสิ่งที่ไม่ดีที่กินเข้าไปเรามองว่ามันเป็นการดูแลตัวเองและอาหารลดน้ำหนักในวิดีโอเราก็อร่อยไม่ได้เศร้าและการออกกำลังกายก็ไม่ได้หักโหมอะไรเครื่องดื่มเราไม่ดื่มน้ำหวานโค้กน้ำผลไม้ปั่นที่ใส่น้ำเชื่อมชานมไข่มุกหรือกาแฟหวานๆมันคือการดื่มแคลอรี่เข้าไปให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเปลี่ยนเป็นโค้กซีโร่โซดาหรือชากาแฟใส่น้ำตาล1 ช้อนชาเราดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดทำจนเป็นนิสัยนี่คือแผ่นสรุปข้อเสนอแนะที่เราพูดมาทั้งหมดแคปหน้าจอเก็บไว้ตามสะดวกอยากให้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์เสนอเข้ามาได้ขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย